PB Channel ครับวันนี้ผมอยู่กับเมาส์โคลน3ตัว3แบรนด์นะครับซึ่ง3ตัวนี้ครับโคลนเมาส์ยอดนิยมอย่าง Razer Predator V4 Pro นะครับแล้วก็ G Pro Superlight 2แล้วก็ Ninjaso Sora V2 ครับซึ่งอย่างที่เรารู้กันนะครับเมาส์โคลนเนี่ยมันก็จะมีความคล้ายๆกับเมาส์ต้นฉบับแต่ก็อาจจะมีราคาที่ถูกกว่าสเปคก็อาจจะสู้ต้นฉบับไม่ได้แต่ในนี้ก็มีบางตัวเหมือนกันนะที่สเปคสู้ต้นฉบับได้คลิปวันนี้ผมขอเล่าสั้นๆแล้วกันนะครับว่าตัวไหนโคลนอะไรนะครับแล้วก็น่าใช้แค่ไหนมีความน่าใช้กว่าต้นฉบับกี่เปอร์เซ็นต์วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับทั้ง3ตัวเลยผมขอเริ่มที่ตัวแรกก่อนแล้วกันนะครับ VGN ครับแบรนด์ขวัญใจของผมนะครับแบรนด์เมาส์บัดเจ็ตจากจีนนะครับซึ่งตัวนี้ครับมีชื่อว่า Dragonfly 3นะครับแล้วก็จะมีหลายเวอร์ชันมากตัวที่อยู่ในมือผมครับคือ Dragonfly 3 เวอร์ชัน Master Plus นะครับถ้าดูจากรูปทรงประมาณนี้ครับคิดว่าเพื่อนๆก็คงจะรู้แหละว่ามันโคลนตัวไหนนั่นก็คือ G Pro Superlight 2ครับโคลน Superlight 2ครับอันนี้ด้านหน้านะครับด้านล่างสังเกตนะครับมีความคล้ายๆกันเลยแล้วก็ยังเป็นเวอร์ชั่นที่จะมีที่ใส่ตัวรับด้านล่างนะครับซึ่งผมอย่างที่รู้กันผมไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยนะแล้วก็ตรงนี้ครับนี่นะครับสังเกตว่ามันมีความคล้ายกันจะเรียกว่าโคลน 100% ได้ไหมก็อาจจะได้เหมือนกันนะมาดูน้ำหนักกันครับ Dragonfly 3 ตัวนี้นะครับตัวท็อปสุดนะครับ Master Plus หนักอยู่ที่ 60.4 นะครับแล้วก็ Superlight 2 นะครับอยู่ที่61.0 นะครับต่างกัน1กรัมผมถือว่าไม่ต่างแล้วกันนะครับภาพนี้ครับจาก Euroshape ครับสังเกตว่าสัดส่วนต่างๆนะครับถ้ามองจากด้านบนมีความเท่ากันแต่ผมก็แอบไม่เข้าใจ Euroshape เหมือนกันนะครับว่าทำไมเขาถึงวัดเจ้า Dragonfly 3มาเป็นแบบนี้นะครับในช่วงด้านหน้าเนี่ยเพราะว่าเอาจริงถ้าเกิดเราดูของจริงอ่ะผมรู้สึกว่ามันมีความคล้ายกันเลยนะครับโคลนเนี่ยผมรู้สึกว่า 90% อัพนะครับดูด้านหน้าแล้วกันผมไม่ได้รู้สึกว่าเจ้า Dragonfly 3 จะมีความเตี้ยกว่านะครับซึ่งข้อมูลใน Euroshape ก็เราก็อาจจะเชื่อถือไม่ได้ขนาดนั้นนะครับควรจะต้องมาดูของจริงมากกว่าซึ่งของจริงเนี่ยเพื่อนๆลองตัดสินแล้วกันว่ามันเหมือนกันแค่ไหนนะครับด้านหน้ามันมีความเท่ากันนะผมรู้สึกว่าเท่ากันนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับซึ่งจุดเด่นของ Superlight อ่ะคือด้านขวามันจะมีแง่งแบบเนี้ยไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าแถวๆตรงเนี้ยใช่ไหมครับซึ่งเจ้า Dragonfly 3 ก็มีเหมือนกันนี่ครับ Dragonfly 3 ก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าโคลนกี่เปอร์เซ็นต์ผมขอตอบว่า 90% อัพแล้วกันอาจจะแบบ 95% ด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ด้านล่างมีที่เก็บตัวรับตรงนี้เหมือนกันนะครับอย่างที่เคยรีวิวไปผมไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยนะครับซึ่งของเมาส์ของ ATK A9 เวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยเขาจะเอาตรงนี้ออกไปแล้วนะครับซึ่งมันก็ดูดีกว่าแล้วก็เจ้า Dragonfly 3 เนี่ยสามารถใช้บลูทูธได้ด้วยนะครับซึ่งตัวรับของ Dragonfly 3 เขาจะให้เป็นตัวรับนาโนเล็กๆแบบนี้นะครับส่วนสีของ Dragonfly 3 เนี่ยมีหลายสีเหมือนกันครับดำขาวส้มแล้วก็ชมพูนะครับคิดว่าเวอร์ชันสีส้มก็สวยมากซึ่งถ้าเกิดเราดูเรื่องของเซนเซอร์นะครับตัวนี้เป็น 3950 นะครับส่วน Superlight 2 เขาใช้เป็น Hero 2 นะครับถ้าเปรียบเทียบกันเรื่องของเซนเซอร์นะเจ้า Hero 2 ดูจะดีกว่า 3950 นิดนึงนะครับแล้วก็เรื่องของสวิตช์คลิกครับเป็นอีกหนึ่งประเด็นเหมือนกันตัวนี้ครับใช้เป็น VGN X กับ Kale นะครับก็เป็นสวิตช์ออปติคอลนะครับเสียงคลิกประมาณนี้ส่วนตรงนี้เป็น Light Force ครับ Superlight 2 เป็น Light Force รู้สึกว่า VGN X กับ Kale ตัวนี้จะใช้แรงในการคลิกมากกว่านิดนึงแต่จริงๆนะโดยรวมผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างกันมากตรงนี้ไม่ใช่ประเด็นสำคัญอะไรครับเรื่องสวิตช์อีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่แตกต่างกันคิดว่าเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ครับตัวนี้ให้แบตก้อนใหญ่แล้วก็ใช้ MCU ที่ประหยัดพลังงานครับพลเรีย 1,000 เนี่ยตามข้อมูลอยู่ที่ประมาณ700ชั่วโมงนะครับส่วน Superlight 2 ผมไม่แน่ใจว่ากี่ชั่วโมงนะส่วนเรื่องของราคาครับก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญเหมือนกันราคาตัวนี้ครับเจ้า Dragonfly 3 Master Plus ยังไม่ได้ใช้โค้ดนะครับอยู่ที่ราวๆ 2,900 ครับถ้าใช้โค้ดก็อาจจะได้ถูกกว่านี้อีกซึ่งเขาจะมีหลายเวอร์ชันมากนะครับก็ Master Plus จะเป็นเวอร์ชันที่ท็อปสุดแพงสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ 2,900 ส่วน Superlight 2 ผมไม่แน่ใจราคาจริงๆของเขานะครับเพราะว่ามีหลายราคามากแต่โดยรวมแล้วน่าจะอยู่ที่ราวๆ 3,000 กลางๆถึงประมาณ 4,000 กลางๆนะครับอยู่ที่เราจะหาโค้ดลดได้กี่บาทก็ถ้าเกิดพูดเรื่องของราคานะก็อาจจะต่างกันประมาณ 1,000 ถึง 1,500 นะครับถ้าถามผมนะควรจะเลือกตัวไหนดีผมก็คิดว่า
Superlight 2ยังดูดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดใครแบบมีงบไม่เยอะมีงบไม่ถึง Superlight 2ผมแนะนำเป็นพวก ATK A9 ATK A9 Air มากกว่าซึ่งมันจะดูดีกว่า VGN ตัวนี้นะครับถ้าเกิดอยากได้ทรง Superlight นะครับแต่มีราคาบัดเจ็ตนะครับผมแนะนำเป็นพวก ATK A9 มากกว่าซึ่งจริงๆแล้วเมาส์ของ VGN หลายๆตัวเนี่ยผมชอบทุกตัวเลยนะครับแต่ Dragonfly 3 ตัวเนี่ยผมแอบผิดหวังนิดนึงเพราะว่าเขาใช้เป็นดีไซน์เก่าคือยังเป็นดีไซน์ G-Pro ที่มีตัวรับด้านล่างอยู่เลยซึ่งจริงๆแล้วไอ้ ATK A9 เนี่ยเขาเอาตรงนี้ออกไปแล้วนะครับเขาเป็นฟีดแบบผืนใหญ่แล้วซึ่งอันนั้นมันเป็นดีไซน์ใหม่แต่ VGN ยังเลือกใช้ดีไซน์เก่าอยู่นะครับแล้วก็สเปคไม่ได้มีความแตกต่างกับ ATK A9 ตัวเก่าๆมากนักนะครับอันนี้ก็แอบผิดหวังนิดนึงถ้าถามความน่าใช้ครับตีเป็นเปอร์เซ็นต์ผมให้อยู่ที่ประมาณ 30% นะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบกันนะตัวนี้น่าใช้ 30% แต่ถ้าเกิดไปเปรียบเทียบกับ ATK A9 Air นะครับถ้าเทียบกับ Superlight ผมรู้สึกว่ามีความน่าใช้น่าจะประมาณ 70-80% เลยนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับผม Dragonfly ตัวนี้ถือว่าไม่ผ่านครับตัวที่ 2 คือตัวนี้ครับ Attack Shark V8 นะครับซึ่งอันนี้ครับมาพร้อมกับตัวรับแบตใหม่ครับตัวรับ 8K ที่เป็นรูปคลีปฉลามแบบนี้นะครับแล้วก็นี่คือหน้าตาของเจ้า Attack Shark V8 นะครับดูจากรูปทรงคร่าวๆนะครับมีความโคลน Dead Adder V4 Pro ผมอาจจะพูดได้ว่า 99% อาจจะพูดได้เพราะว่ารูปทรงมันเหมือนกันมากเสียดายที่ผมไม่มี Dead Adder V4 Pro อยู่ในบ้านนะครับ Attack Shark V8 นะครับอันนี้นะครับน้ำหนักอยู่ที่ราวๆ64 กรัมนะครับก็ผมไม่มี Dead Adder อยู่ในบ้านนะครับดูภาพจาก Euroship แล้วกันนะครับน้ำหนักเนี่ยตามข้อมูลนะครับ Dead Adder V4 Pro อยู่ที่56 กรัมนะครับแต่ผมคิดว่าของจริงก็อาจจะหนักกว่านี้นิดนึงเนาะแล้วก็ภาพจาก Euroship ครับสังเกตเรื่องของลายเส้นผมคิดว่ามันเป็นระนาบเดียวกันเลยถ้าเกิดจะบอกว่าโคลนกี่เปอร์เซ็นต์ผมขอตอบว่า 95% อัพแล้วกันนะครับแล้วก็พอได้มาจับจริงๆก็รู้สึกอย่างนั้นดูจะเป็นเมาส์ที่เป็นเมาส์ทรงมือขวาเต็มมือเหมือนกันเป็นเมาส์ใหญ่เหมือนกันนะครับนั่นแหละ 95% อัพนะครับมีความคล้ายกับ Dead Adder V4 Pro มากๆแล้วก็ตัวนี้สามารถใช้บลูทูธได้ด้วยตัวรับ 8K ของ Attack Shark ครับรุ่นใหม่เนี่ยจะเป็นคลิปฉลามแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างจะเขียนเลยว่า 8K นะครับก็เป็นตัวรับที่ดูดีครับตัวนี้เขาจะมี2สีครับขาวกับดำนะครับแล้วก็พื้นผิวมีความฝืดพอสมควรแต่พอเหงื่อออกแล้วตัวเมาส์แอบเลอะนิดนึงครับทิ้งคราบไว้เหมือนกันเรื่องของเซนเซอร์ครับเจ้า Attack Shark V8 ตัวนี้ใช้เป็น 3950 Max นะครับมีรุ่นเดียวไม่ได้มีรุ่นย่อยนะครับซึ่งถ้าเกิดเปรียบเทียบเซนเซอร์นะครับกับเจ้า Dead Adder V4 Pro Dead Adder V4 Pro ดูจะเป็นเซนเซอร์ที่ดูดีกว่านิดหน่อยนะครับเรื่องของสวิตช์คลิกครับตัวนี้ใช้เป็น Omron Optical นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรครับตัวสวิตช์ทำงานได้ดีนะครับผมรู้สึกว่าเมาส์ตัวเนี้ยมันเป็น Attack Shark ที่ดูดีกว่ารุ่นก่อนๆคือจากที่ผมเคยรีวิว Attack Shark มาหลายๆตัวนะครับมันจะเป็นเมาส์ที่อาจจะไม่ค่อยท็อปเท่าไหร่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอาจจะมีข้อผิดพลาดเรื่องของ QC นะครับสเปคไม่ดีแต่ V8 ตัวนี้ผมรู้สึกว่าเทียบเท่ากับเมาส์ตัวท็อปหลายๆแบรนด์ของจีนเลยนะครับตัวนี้สามารถสู้แบรนด์อื่นได้นะครับจะพูดง่ายๆว่า Attack Shark ไม่กระจอกแล้วก็น่าจะพูดได้เหมือนกันนะครับ V8 ตัวนี้ทำได้ดีมากเรื่องของราคาครับ Attack Shark V8 เนี่ยร้าน Attack Shark Official ของจีนนะครับใช้โค้ดเนี่ยสามารถได้อยู่ที่ประมาณ 1,500 นะครับซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ดีมากๆนะครับถ้าเกิดเราดูเรื่องของสเปคดูเรื่องรูปทรงดูเรื่องคุณภาพ 1,500 ผมถือว่าโคตรบัดเจ็ตคุ้มค่ามากๆถ้าเกิดเปรียบเทียบระดับความน่าใช้นะครับถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะผมให้อยู่ที่ประมาณ 60%คือ V8 เนี่ยมันอยู่ที่ 1,500 ใช่ไหมครับแล้วก็เจ้า Dead Adder V4 Pro รู้สึกจะอยู่ที่ประมาณ 6,000 กลางๆครับ 6,000 กว่าๆซึ่งก็ถือว่าต่างกันหลายเท่าตัวพอสมควรถ้าเกิดเพื่อนๆมีเงิน 6,000 ผมก็อยากจะเชียร์ให้ไปเอา Dead Adder V4 Pro อาจจะเป็นตัวจบกว่านะครับเพราะว่าสเปคมันอาจจะดีกว่าเรื่องของเซ็นเซอร์ดีกว่าสวิตช์ดีกว่าแล้วก็ด้วยความที่เป็น Razer เนอะมีประกันศูนย์ภัยด้วยแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีงบไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแล้วอยากจะได้เมาส์ทรง Dead Adder V4 Pro ผมก็อยากจะแนะนำ Attack Shark V8 มากๆนะครับรูปทรงเหมือนกันแทบจะโคนเกือบจะ 100% เลยนะครับส่วนเรื่องของสเปคผมคิดว่าตัวเนี้ยสเปคต่ำกว่าก็จริงนะครับด้วยความที่เป็น Razer มันเป็นสเปคที่ท็อปสุดแล้วล่ะแต่ 3950 Max นะครับบวกกับสวิตช์ Omron Optical ผมคิดว่ามันไม่น่าเกลียดนะแล้วก็ด้วยความที่เป็นตัวรับ 8K รูปแบบใหม่ด้วยนะครับคลิปฉลามแบบนี้เรื่องของประสิทธิภาพผมรู้สึกว่าเทียบเท่ากับ Razer ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆแล้วกันถ้างบไม่ถึง V8 ก็ไม่น่าเกลียดครับระดับความน่าใช้อยู่ที่ประมาณ 60% ครับ
ตัวสุดท้ายเมาส์จากแบรนด์ Aura ครับชื่อรุ่น X9 นะครับซึ่งเขาจะมีหลายรุ่นเหมือนกันนะครับแล้วผมก็เอาตัวท็อปครับเป็น X9 Ultra ครับซึ่งเป็นตัวท็อปหน้าตาแบบนี้นะครับลองดูรูปทรงก่อนคล้ายกับเมาส์ตัวไหนครับซึ่งมันเป็นเมาส์หน้าต่ำไทโดงนะครับแล้วก็มันมีหน้าต่ำไทโดงหลายตัวเนอะแต่ผมคิดว่ามันคล้ายกับNinjaso Sora V2 ครับเอาจริงๆนะครับมันอาจจะไม่ได้โคลน 100% นะครับเพราะว่ามันก็แอบมีความต่างนิดนึงนะครับเจ้า X9 ดูตรงกลางจะแคบกว่านิดๆนะครับแต่โดยรวมเป็นเมาส์หน้าต่ำไทโดงเหมือนกันรูปทรงใกล้เคียงกันมากๆนะครับเรื่องของน้ำหนักครับ X9 Ultra ตัวท็อปนะครับน้ำหนักอยู่ที่ราวๆ49.3 นะครับแต่ Sora V2 เบากว่าครับอยู่ที่41.7 นะครับอันนี้ต้องยอมครับโซล่าทำได้ดีกว่ามากๆนะครับซึ่งก็สัมผัสได้เหมือนกันนะครับเรื่องของรูปทรงครับผมรู้สึกว่ามีความคล้ายกันนะครับด้านบนนะครับด้านล่างแอบรู้สึกว่า X9 Ultra จะมีความแคบตรงกลางมากกว่านะครับรู้สึกว่ามันจะยกได้ง่ายพอตรงกลางแคบจะรู้สึกยกได้ง่ายแต่เจ้า Ninjaso V2 ก็จะมีความมั่นคงมีความกว้างของฐานมากกว่านะครับเรื่องของรูปทรงครับขอเปรียบเทียบกับทรงหน้าต่ำไทโดงหลายๆตัวแล้วกันนะครับแต่ก็แอบรู้สึกว่าเจ้า X9 Ultra เนี่ยก็มีความคล้ายกับ Sora V2 แหละเรื่องของสัดส่วนความยาวต่างกัน1มิลนะครับความกว้างส่วนสูงเท่ากันที่38มิลนะครับก็นั่นแหละครับเป็นทรงหน้าต่ำไทโดงเหมือนกันนะครับด้านหน้าสวิตช์มีความเว้าพอๆกันนะครับด้านท้ายนูนโด่งพอๆกันนะครับก็ถ้าเกิดบอกว่าโคลนเหมือนกี่เปอร์เซ็นต์ผมขอตอบสัก 85% แล้วกันนะครับเพราะก็แอบรู้สึกว่าตรงกลางเจ้า X9 จะแคบกว่าเนาะ X9 ครับให้ตัวรับนาโนแบบนี้มานะครับแล้วก็โหมดการใช้งานสามารถใช้บลูทูธได้ด้วยผิวสัมผัสผมรู้สึกว่า Sora V2 ฝืดกว่านิดๆนะครับเพราะว่า X9 Ultra เนี่ยมันเป็นผิวแบบเมทัลลิกมันสะท้อนแสงก็มีความฝืดนะครับมีความฝืดแต่ถ้าถามว่าตัวไหนฝืดกว่ากันขอตอบโซราแล้วกันแต่สิ่งที่ผมชอบนะครับเจ้า X9 เนี่ยเขามีหลายเวอร์ชันมากๆนะครับตั้งแต่ตัวถูกไปตัวแพงแล้วก็สีนะครับมันจะมีแบบเขียวเมทัลลิกแดงเมทัลลิกนะครับแล้วก็สีขาวแบบสีขาวเงาหน่อยแล้วก็สีพิเศษที่เหมือนเป็นลายหินอ่อนเป็นลายมาร์เบิลทั้งดำทั้งขาวซึ่งผมคิดว่าเรื่องของสีนะครับออร่าทำได้ดีมากแล้วก็สวยมากนะครับเมื่อลองดูงานสีของเขามันจะมีความเงามีความสะท้อนแสงนะครับเป็นเมาส์หนึ่งตัวที่สวยโคตรเลยเรื่องของสเปคครับด้วยความที่ X9 Ultra มันเป็นตัวท็อปนะครับอันนี้ก็ใช้เป็น3950นะครับส่วน Ninjaso V2 นะครับมันก็เป็น3395อยู่นะครับยังเป็นเซ็นเซอร์ตัวเก่าอยู่เพราะว่าเราก็ยังไม่เคยใช้ Ninjaso V3 เนอะถ้าเปรียบเทียบกันนะครับ X9 Ultra ครับกินขาดมากๆนะครับตัวเซ็นเซอร์ดีกว่าแต่ Aura X9 ตัวนี้ยังเป็นตัวรับนาโนอยู่นะครับเป็นตัวรับแบบเล็กอยู่นะเรื่องของสวิตช์คลิกครับ2ตัวนี้ใช้เป็น Umbra Article เหมือนกันนะครับเดี๋ยวอยากให้ลองฟังเสียงคลิกแม่งคล้ายๆกันเลยน้ำหนักคลิกพอๆกันเสียงก็คล้ายๆกันเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็น Umbron Article ที่เบาทั้งคู่นะครับเรื่องของราคาครับเจ้า X9 Ultra เนี่ยยังไม่ได้ใช้โค้ดนะครับราคาอยู่ที่ราวๆ 2,700 นะครับส่วน Ninjaso V2 ที่ไม่มอดขายนะครับผมจำราคาจริงๆไม่ได้แต่น่าจะอยู่ที่ราวๆ 3,000 กว่าถึง 3,000 ปลายๆนะครับก็เจ้า X9 Ultra ดูจะถูกกว่านะครับแต่ก็ผมก็ไม่อยากจะเปรียบเทียบกับ V2 นะเพราะว่าตอนนี้ V3 มันกำลังจะออกแล้วถ้าเกิดเปรียบเทียบระดับความน่าใช้ตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมให้ X9 Ultra เนี่ยน่าใช้กว่า Ninjaso V2 ประมาณ 70% เพราะว่าราคาถูกกว่าสเปคโหดกว่าแล้วก็เรื่องของสีผมรู้สึกว่าไอแดงเมทัลลิกเนี่ยมันสวยมากเลยก็อย่างที่บอกไปนะครับเมาส์โคนมันก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับคนงบน้อยนะครับคือเราไม่ต้องมีงบเยอะแต่เราก็สามารถได้เกมมิ่งเกียร์ที่มีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับต้นฉบับก็ได้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าก็อาจจะต้องดูเรื่องของรุ่นดีๆนะครับอย่างที่ผมบอกไปไอ้เจ้า Dragonfly 3 ตัวเนี่ยมันดีก็จริงนะครับแต่มันก็มี ATK A9 ที่ดูดีกว่าแล้วก็น่าใช้กว่านะครับและถ้า Shark V8 ตัวนี้ครับถ้าเกิดเปรียบเทียบเรื่องของประสิทธิภาพกับ Raider V4 Pro มันก็อาจจะสู้ไม่ได้แต่มันก็จะได้เรื่องของราคาที่ถูกกว่าหลายเท่าเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็เพื่อนๆลองคิดดูแล้วกันแต่ถ้าถามผมนะครับอย่างที่ผมบอกไปมันมีความน่าใช้ประมาณ 60% ถ้าเกิดงบไม่ถึงการใช้ Shark V8 ก็ไม่น่าเกลียดครับส่วนตัวสุดท้ายครับ Aura X9 Ultra ตัวนี้นะครับอย่างที่บอกไปมันมีความน่าใช้ประมาณ 70-80% เลยมันก็อาจจะมีประสิทธิภาพที่ดีกว่า Ninjaso แล้วก็ราคาดูดีกว่าแล้วก็มีความสวยกว่าอันนี้ก็อยากจะให้เพื่อนๆลองเลือกเอาแล้วกันนะครับว่าสนใจเมาส์แบบไหนนะครับถ้างบถึงก็ไปเอาตัวต้นฉบับก็ได้นะครับแต่ถ้างบไม่ถึงแล้วอยากจะใช้ของดี3ตัวนี้ก็เป็น3ตัวที่น่าใช้เหมือนกันครับ